ยุโรปผวาเรือดำน้ำติดนิวเคลียร์รัสเซียและข่าวกรองนอร์เวย์เผยกำลังแล่นสู่ทะเลแต่สหรัฐขอประหยัดขีปนาวุธลูกยาวจากที่สื่อดังของอเมริกาออกมาเปิดโปงถึงสหรัฐที่อยู่เบื้องหลังวินาศกรรมท่อก๊าซรัสเซียก่อนที่จะปรากฏถึงข้อมูลของนักเขียนฝรั่งเศสก็ได้มีการออกมาแชร์ถึงพฤติกรรมของสหรัฐถึงการก่อวินาศกรรมยุโรปด้วยล่าสุดวันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 บล็อกดิท World Update ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงสถานการณ์ของสหรัฐรวมทั้งชาติยุโรปที่ถูกเปิดเผยข้อมูลอีกด้านว่าวันที่ 9 เมษายน 2022 นายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันผู้นำอังกฤษในขณะนั้นเดินทางด่วนไปพบกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนกดดันให้ยกเลิกข้อตกลงสันติภาพแล้วทางนาโตจะรับไม้ต่อทำสงครามกับรัสเซียในนามกองกำลังผสมโดยมียูเครนเป็นฉากบังหน้ากลางปีช่วงมิถุนายน 2022 ฝ่ายนาโตทำทีเป็นจัดซ้อมรบในทะเลบอลติกใกล้กับเกาะบอนโฮมมีกองเรือรบสหรัฐอังกฤษรวมซ้อมรบหน่วยงาน CIA และทหารสหรัฐเป็นผู้รับผิดชอบในการวางระเบิด 8 ลูกที่ท่อก๊าซนอร์ดสตรีม 1 และ 2 ปลายกันยายน 2022 นอร์เวย์จุดระเบิดระยะไกลดังกล่าวทำงาน 6 ลูกทำลายท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีม 1 และ 2 ในทะเลบอลติกโดยระเบิดอีก 2 ลูกไม่ทำงานเนื่องจากใช้เวลาอยู่ใต้น้ำนานเกินไปเพราะผู้นำสหรัฐเลื่อนคำสั่งการทำลายส่งท่อก๊าซช่วงก่อนหน้าต้นปี 2023 หน่วยข่าวกรองนอร์เวย์รายงานว่าเรือดำน้ำและเรือของ Northern Fleet เป็นศูนย์กลางของศักยภาพนิวเคลียร์ของรัสเซียช่วง 30 ปีที่ผ่านมาจะออกทะเลโดยไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีบนเรือแต่ขณะนี้กำลังเดินทางพร้อมอาวุธนิวเคลียร์เป็นครั้งแรกนายบิยอนอารินแกลมรัฐมนตรีกลาโหมนอร์เวย์ระบุว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามหลักต่อความมั่นคงไม่เพียงแต่ในนอร์เวย์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงยุโรปทั้งหมดด้วยการเผชิญหน้าระหว่างนาโตและรัสเซียจะยาวนานมากในยุโรปนั้นชาติที่ผลิตและส่งออกก๊าซน้ำมันคู่แข่งของรัสเซียมาตลอดและเป็นผู้รับผลประโยชน์สูงสุดจากท่อก๊าซนอร์ดสตรีมระเบิดคือนอร์เวย์นั่นเองเป็นการต่อจิ๊กซอว์ลำดับเหตุการณ์ความเป็นมาของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐสหภาพยุโรป 27 ชาติที่ไม่เป็นเอกภาพภายในกับรัสเซียโดยมียูเครนเป็นเพียงหมากเกมเล็กๆในกระดานเท่านั้นวิเคราะห์ว่ากระแส UFO ลูกโป่งลึกลับที่ไม่ใช่ชุดตรวจสภาพอากาศของจีนและสหรัฐแคนาดาใช้ขีปนาวุธราคาแพงลูกละเกือบ13 ล้านบาทยิงตกนั้นแท้จริงแล้วเป็นการปั่นกระแสเบี่ยงเบนการแชร์ของนักข่าวสืบสวนมือหนึ่งของชาวอเมริกันในประเด็นการก่อการร้ายวางระเบิดท่อก๊าซที่เข้าสู่เยอรมนีและยุโรปเนื่องจากสหรัฐนอร์เวย์ต่างตอบคำถามนักข่าวประเด็นระเบิดท่อก๊าซทำลายเศรษฐกิจยุโรปไม่ได้เลยและพยายามที่จะเบี่ยงเบนไปยังเรื่องของ UFO ลูกโป่งอยู่ตลอดเวลาเมื่อใดที่เยอรมนีฝรั่งเศสอิตาลีและยุโรปถูกทำลายเศรษฐกิจจนย่อยยับจากภัยสงครามซ้ำเติมด้วยสงครามการค้ากับสหรัฐและอังกฤษที่วางแผนร่วมกันจนยุโรปไม่อาจฟื้นตัวได้โดยง่ายแล้วสหรัฐจะค่อยๆปล่อยมือจากการปั่นความวุ่นวายทวีปนี้ไปทิ้งความเสียหายให้ยุโรปและยูเครนเตี่ยอุ้มค่อมประคองกันเองพร้อมเป็นปฏิบัติกับรัสเซียระยะยาวเนื่องจากสหรัฐต้องสงวนขีปนาวุธลูกยาวถนอมตัวไว้ในการปั่นสงครามครั้งถัดไปนั่นก็คือการหันไปทำสงครามกับจีนด้วยการปั่นแล้วก็ดันหลังให้ไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออกหน้าทำสงครามทางอากาศและปะทะทางทะเลจึงจำเป็นต้องใช้ขีปนาวุธลูกยาวซึ่งสมรภูมินี้รถถังจะมีประโยชน์ต่ำกว่าเป็นศัตรูสหรัฐอาจแค่อันตรายแต่ถ้ายอมเป็นบริวารสหรัฐคงไม่รอดแน่นอนหนังสือที่คนไทยต้องอ่านรานอริราชพ่ายจักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทยผู้คิดร้ายต้องพ่ายมาลายสิ้น9 บทความ 9 นักเขียนจองด่วนโปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ 1,000 เล่มแรกแถมฟรีเสื้อยืด1 ตัวในราคาเพียง 1,200 บาทส่งฟรีทั่วประเทศโทร 02 114 6663